จะให้ตัดใช่ไหมคะไม่พี่จุ๋มถ่ายภาพนิ่งก่อนไม่รู้ท้องแกอันไหนไม่รู้อะไรนะมาคอหน้าอกมาพุงไม่รู้อันไหนเอวลูกค้าผมยาวมากค่ะผ่านการยืดผมมาด้วยนะคะขอดูรูปค่ะที่น้องจะเอาพี่จุ๋มแล้วทำไมไม่ตั้งกล้องโทรศัพท์เดี๋ยวอีกรอบนึงก็ได้อ๋อทรงนี้ค่ะเป็นตัววีนะคะใช่อ๋อ
ภูมิค่ะอุ้ยหันหน้าคัดเนาะ สวย
รีดให้สวย ไลฟ์สดต้องไปก่อนนะจ๊ะจบแล้วคนนี้อย่ามาดูคนต่อไปนะ อีกประมาณ10 นาที มาจากชัยภูมิกระซิบเบาๆมาตัดผมอย่างเดียว เบาเลยนะ คือเราคือเรา เอาไปนะจะได้เมาได้ โอ้มีคนบอกว่าสวยมากเลย อะไรเราการที่เราจะมีมากเราหาดูได้เราก่อนสร้างเราว่าเลยเลยบอกอ้าวก็เสียอยู่แล้วเขาเสียก็เสียก็ต่างคนก็กลัวทำไมก็กลัวทำไมคืออันนี้มันแค่เศษเสี้ยว